นี่ไม่ใช่แค่แจ็คเก็ตยีนส์ธรรมดาแต่มันคือหลักฐานทางประวัติศาสตร์ของคนงานอเมริกันในยุคตื่นทองเสื้อที่ถูกฝังอยู่ใต้เหมืองแล้วกลับมามีชีวิตใหม่อีกครั้งนี่คือเสื้อแซคโค้ทจาก Levi's ครับสวัสดีครับ Welcome to ลุงแม็ก Channel นะครับผม Uncle Mac Style นั่นเองนะครับผมก็ลุงแม็กขออนุญาตวันนี้นะฮะแต่งตัวแบบนี่ครับเป็นยีนส์ทั้งตัวเลยดีกว่านี่เป็นช่วงใหม่แล้วกันนะครับไม่อยากจะเรียกว่าเป็นช่วงรีวิวสินค้าหรือว่าแบบมาป้ายยาอย่างเดียวนะครับอยากจะทำเป็นเหมือนเป็น my personal archive item ก็เป็นช่วงที่แบบลุงแม็กอยากจะมาแชร์แหละเกี่ยวกับประสบการณ์เกี่ยวกับของอาร์ไคฟ์ที่ลุงแม็กมีอยู่อย่างเช่นตัวนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงมันกันนะครับผมแต่ก่อนอื่นเลยก็อาจจะฝากกด Subscribe ให้ลุงก่อนละกันนะครับในคลิปต่อๆไปเนี่ยอาจจะเป็นลุงกับป้าเนี่ยมาเล่าเกี่ยวกับพูดเรื่องของไอเทมที่ลุงไปเจอมาเป็นของอาร์ไคฟ์ส่วนตัวป้าแนนไปเจออะไรมาบ้างนะครับก็มาเล่าให้ฟังในคลิปประมาณนี้ก็ใครที่ชื่นชอบก็อาจจะฝากช่วยดูแล้วกันเนาะเป็นกำลังใจให้ลุงกับป้านิดนึงนะครับโอเคครับวันนี้ครับพิเศษมากๆเลยนะครับข้างหลังนี้เป็นตัวที่ลุงแม็กเคยโพสต์ลงไปในสตอรี่ IG ครั้งนึงแล้วแหละว่าเฮ้ยเดี๋ยวลุงจะมาทำเป็นรีวิวให้ดูว่าเฮ้ยลุงแม็กได้ตัวนี้มายังไงนะครับแล้วก็อาจจะมาเล่าเกี่ยวกับข้อมูลของมันให้ฟังกันก็ต้องบอกว่าตัวเนี้ยมันไม่ใช่ของอาร์ไคฟ์แบบเป็นตัววินเทจเนาะเป็นของใหม่นะครับเป็นงานใหม่ที่เพิ่งออกมาแบบไม่นานมากนะครับแต่ว่าลุงชอบมากเลยก็เลยอยากจะมาเรียกว่าแชร์ประสบการณ์นะครับในการที่แบบไปซื้อมานะครับไปเจอมาแล้วก็เห็นว่าเบื้องหลังของเรื่องราวของตัวแจ็คเก็ตตัวเนี้ยมันมีอะไรน่าสนใจมากนะครับก็เลยเฮ้ยเราเห็นแล้วเราถูกใจถูกโฉลกเราชอบก็เลยแบบต้องไป CF มันเลยโอเคครับเดี๋ยวไงขออนุญาตเล่าเกริ่นนำนิดนึงเนาะประมาณช่วง 2-3 เดือนก่อนลุงแม็กมีโอกาสลองถ่ายพวกฟีด IG ดูเนาะในมือถือนะครับแล้วก็เห็นทาง Levi's Official เนี่ยเขาโพสต์หน้าตาแบบนี้ขึ้นมานะครับเป็นแจ็คเก็ตแบบเฮ้ยสีกระเป๋านะมีความโค้งมนแต่ลุงเห็นว่าเฮ้ยทำไม Levi's ตัวนี้หน้าตามันแปลกเว้ยกระเป๋ามันแบบมันไม่เท่ากันนะแต่ว่ามันมีความโค้งนะมีการแบบปักพวกแบบไอหมุดแบบรีเวทคอปเปอร์แล้วก็เป็นสีกระเป๋าอย่างเงี้ยนะครับแล้วผ้าสวยๆนะแล้วเป็นงานแบบจากญี่ปุ่นเป็น LVC ทำอย่างเงี้ยเราก็เห็นเราก็เฮ้ยชอบว่ะก็เลยลองเข้าไปดูข้อมูลดูแล้วก็รู้สึกสนใจนะครับเพราะเราเห็นหน้าตาตัวเนี้ยไม่รู้เห็นหรือเปล่านะมันเป็นแบบแจ็คเก็ตอาร์ไคฟ์แล้วก็เอามาทำแบบรีโปรใหม่หรือว่าจากรีไวด์ก็เลยเฮ้ยสนใจเลยหาข้อมูลเลยแล้วก็มีโอกาสลองไปเดินที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับไปเดินที่เซ็นทรัลแล้วก็เข้าช็อปแหละแล้วก็เห็นมันมีแขวนพอดีเลยวางอยู่บนหุ่นก็เลยเข้าไปดูแล้วเราก็เห็นหน้าตาไอ้ตัวเนี้ยก็เลยไปคุยกับทางพนักงานเลยเขาบอกอ๋อมันเป็นงานทำรีโปรจากตัวงานอาร์ไคฟ์ที่แบบเหมือนเขาเพิ่งค้นพบประมาณช่วงปี 2021 เหมือนเป็นงานแจ็คเก็ตที่หายสาบสูญไปจากแบบโกดังรีไวด์เหมือนแบบมันไม่มีนะฮะแล้วก็เหมือนนักค้นพบเพิ่งแบบไป discover ไปค้นพบมานะครับจากแบบพวกเหมืองเก่าอะไรเงี้ยแล้วก็ให้นักเชี่ยวชาญผู้เชี่ยวชาญของรีไวด์เนี่ยเขามาวิเคราะห์มาดูแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นของจากปีแบบโบราณเลยเป็นประมาณแบบโอ้โห100 กว่าปีบวกแล้วก็รู้สึกว่าทางรีไวด์เขาก็เฮ้ยแบบอยากจะเอามาฟื้นคืนชีพให้มันนะครับมาทำรีโปรนะเป็นแจ็คเก็ตตัวนี้ขึ้นมาซึ่งเราเห็นปุ๊บเราถูกใจเลยนะฮะแต่ลุงแม็กใช้เวลาคิดอยู่ประมาณ2 วีค แล้วก็คิดอยู่เฮ้ยจะซื้อดีไหมว่าแบบเฮ้ยเราชอบว่ะคือเราก็ลองประมาณแบบ2-3 รอบไปนะคือเราชอบเราก็ลองดูกระจกไปดูกระจกมาเพราะว่าฟิตติ้งมันจะมีความแปลกลุงแม็กคิดว่ามันเป็นเรื่องของคนสมัยก่อนเขาทำฟิตติ้งแบบมันจะมีความแบบไหล่แคบนะฮะอกกว้างตัวใหญ่ๆบวมๆแต่ว่าไหล่มันเล็กๆเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราชอบแบบใส่แบบไหล่กว้างๆหน่อยอันนี้เป็นความชอบส่วนตัวของลุงแม็กนะฮะก็อันนี้แล้วแต่คนชอบเรื่องของฟิตติ้งเลยแต่ว่าเราเห็นเรื่องของหน้าตารูปลักษณ์ของมันเราชอบถูกใจแล้วก็ลองไปหาสตอรี่ของมันนะครับซึ่งเดี๋ยวลุงแม็กจะเล่าให้ฟังซึ่งเราก็มีโอกาสไปหาข้อมูลในเว็บไซต์แล้วก็ดูพวก YouTube channel ของทาง Levi's เขาเลยนะครับก็ต้องบอกว่าลุงแม็กเอาข้อมูลนี้มาจากทาง Levi's ตรงเลยนะก็เป็นทางคุณ Tracy Panek ครับที่เขาเป็นนักhistory นะเป็น director ที่พูดเกี่ยวกับเรื่องของอาร์ไคฟ์ของ Levi's เนี่ยแกพูดเอาไว้ในchannel ของ Levi's ประมาณช่วงหลายๆปีก่อนนะครับซึ่งมีตัวเนี้ยพูดถึงอยู่ด้วยนะเขาบอกว่าไอ้ตัวเนี้ยมันถูกค้นพบโดยเหมือนเป็นนักขุดเหมืองแหละนะครับเหมือนแกไปหาแร่ธาตุอะไรในช่วงประมาณช่วงปี 2020-2021 ชื่อว่าคุณเชนแท็บนะฮะแกเหมือนไปหาพวกแร่แหละนะครับแกก็ไปหาแถวพวกทางตอนใต้ของรัฐเนวาดาที่อเมริกาเนาะแล้วก็ไปที่เหมืองเก่าเหมือนเป็นเหมืองร้างอย่างเงี้ยแหละนะแกก็ไปขุดจนกระทั่งแบบเหมือนไปเจอจุดหนึ่งนะครับมันเหมือนแบบมันค่อนข้างเหนียวแน่นอยู่นะครับแล้วแกก็ขุดไปเรื่อยจนแกรู้สึกว่าเฮ้ยมันเหมือนเสื้อว่ะมันเหมือนเสื้อโค้ทอะไรสักอย่างหนึ่งครับแบบแต่ว่ามันถูกเคลือบด้วยแบบพวกน้ำมันนะพวกแบบน้ำมันแบบเหนียวไปหมดเลยนะดำๆจนแกก็ขุดขึ้นมานะครับซึ่งตอนดึงขึ้นมาเนี่ยแขนมันขาดมันด้วนเลยนะครับเพราะว่ามันแบบมันอาจจะติดแน่นมากๆนะครับเนี่ยอย่างตัวเนี้ย
เนี่ยรูปภาพนี้คือเป็นตัวที่เขาขุดขึ้นมาเนาะคือแขนมันด้วนไปข้างหนึ่งครับแล้วก็สภาพมันแบบโอ้โหเละเลยครับเพราะว่าอายุมันเป็น100 กว่าปีนะครับแกก็คิดว่าคงเป็นเสื้อโค้ทธรรมดาเลยมั้งแต่พอแกถือกลับมาบ้านนะครับไปนั่งดูดีๆเนี่ยแกเห็นแบบเหมือนพวกแบบเนี่ยไอ้พวกหมุดตอกรีเวทต่างๆเนี่ยครับพวกกระดุมอะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นหมุดทองแดงคอปเปอร์ของรีวายหรือเปล่าเพราะว่ามันก็อาจจะมีเขียนปั๊มแบบสกรีนแบบรีวายสตรอสนี้ด้วยเนาะแกก็เลยแบบแบบมันไม่ใช่แจ็คเก็ตธรรมดาแล้วว่ะก็เลยถือไปให้ทางผู้เชี่ยวชาญดูก็เป็นทีมของทางคุณเทรซี่แพนเน็กเนาะก็มีทั้งแบบนักวิเคราะห์นะผู้เชี่ยวชาญเรื่องของการทำความสะอาดต่างๆนะครับแกก็ทำการวิเคราะห์ดูแจ็คเก็ตต่างๆก็เห็นว่าเนี่ยแหละมันคือแจ็คเก็ตที่หายสาบสูญไปจากตู้อาร์ไคฟ์ของรีวายแบบช่วงหนึ่งเลยมาเพราะว่าต้องบอกว่าแจ็คเก็ตหน้าตาแบบเนี้ยมันปรากฏอยู่ในเหมือนเป็นปริ้นแอดนะครับเป็นกระดาษเดี๋ยวเราแม็กขึ้นรูปให้ดูเนาะมันเป็นกระดาษของ Levi's ในช่วงประมาณปี1899นะเหมือนเป็นกระดาษโฆษณาแหละว่าแบบตัวนี้มีสินค้าอะไรลดราคาบ้างตอนช่วงนั้นนะฮะมีพวกแจ็คเก็ตแบบ1 กระเป๋านะแล้วก็มีแจ็คเก็ต4 กระเป๋าเนี่ยอยู่ทางมุมขวาล่างเป็นของอาคายที่แบบหายสาบสูญเป็นเก่าแก่ที่สุดในโลกประมาณอันดับ2เลยนะของทาง Levi เขาอะนะครับรู้ว่าตัวนี้มันคือแซคโคนละมันไม่ใช่แจ็คเก็ตธรรมดาทั่วๆไป ก็เลยรู้สึกว่าเจ๋งว่ะเราหาข้อมูลเราอ่านแล้วเราชอบเราก็ดูคุณ Tracy Pennick แกแบบเหมือนเริ่มทำความสะอาดเนาะให้ผู้เชี่ยวชาญเหมือนทีมแกนะค่อยๆล้างทำความสะอาดเอาพวกแบบว่าเศษฝุ่นเศษดินออกแต่แกบอกว่าข้อดีของตัวน้ำมันที่มันเคลือบอยู่เนี่ยทำให้มันช่วยแบบว่าเหมือนรักษาคงสภาพเหมือนฟอสซิลมันนะครับให้มันอยู่ในสภาพที่ยังดีอยู่นะครับเพราะว่าอายุมันเป็น100 ปีนะแล้วก็ฝังอยู่ในแบบโอ้โหในเหมืองแร่ต่างๆนะครับก็เหมือนเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่ทางรีวายเขาค้นพบขึ้นมาได้เลยเราชอบประวัติศาสตร์ไงเราชอบเรื่องของกลิ่นของความเป็นแบบของเก่าเราชอบเรื่องของสตอรี่เรื่องราวนะฮะซึ่งพอรีวายเขามาพรีเซนต์เองเนี่ยแล้วเรารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่น่าเก็บน่าแบบเอามาครอบครองว่ะเนี่ยแล้วพอเราได้มาเราก็รู้สึกว่าเราชอบมันนะครับก็ประทับใจที่เราได้เก็บตัวนี้ขึ้นมาเดี๋ยวลุงแม็กอาจจะพูดเสริมเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของสไตล์ของแจ็คเก็ตพวกยีนส์พวกแบบว่าเวิร์กแวร์อะไรต่างๆครับเป็นหนึ่งในสไตล์การแต่งตัวแนววินเทจที่ลุงแม็กก็เรียกได้ว่าหลงใหลและชื่นชอบไปแหละแล้วคิดว่าเพื่อนๆหลายๆท่านน่าจะชื่นชอบเช่นเดียวกันนะครับก็ต้องบอกว่าก่อนที่จะมาเป็นแบบพวกแจ็คเก็ตสไตล์เนี้ยType 2 Type 1 Trucker กระเป๋า1 2 กระเป๋า Trucker ที่สวมใส่กันช่วงแบบหลังสงครามโลกครั้งที่2 World War II อะไรต่างๆเนี่ยครับก็เรียกได้ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยรีวายเขาอาจจะไม่ได้แบบสนใจเรื่องพวกแฟชั่นมากนักนะครับเขามองเรื่องของฟังชั่นอลเรื่องของกระเป๋ามันใช้งานจริงครับเป็นเสื้อที่แบบว่าคนเหมืองยุคนั้นเนี่ยพวกคนเหมืองคนทำรางรถไฟพวกเรียลโรดเวิร์กเกอร์คนสร้างถนนเรื่องต่างเนี่ยแกแบบใส่กันจริงๆนะครับแกแบบใส่เพราะว่ามันต้องใส่อุปกรณ์ใส่พวกเครื่องมือช่างต่างๆเนี่ยค้อนเอาไว้ทุบต่างๆเนี่ยครับผมก็เลยทำออกมาเนี่ยเอาไว้แบบเพื่อใช้งานนะครับใช้แล้วก็ทิ้งเลยใช้ลุยกันแดดกันฝนเพราะว่าเสื้อพวกนี้มันจะมีโครงสร้างที่แบบบางเบานะครับแล้วก็มีความแข็งแรงสามารถแบบว่าเอาไว้แบบลุยฝนลุยน้ำได้ครับกันฝุ่นได้แล้วบางครั้งเนี่ยเขาอาจจะแบบใส่แจ็คเก็ตพวกนี้เหมือนเป็นโค้ทเนาะไปถึงหน้างานปุ๊บเขาก็ถอดใช่ไหมฮะใส่เสื้อกล้ามไปขุดเหมืองแล้วก็ตอนกลับบ้านก็ค่อยใส่พวกนี้กลับบ้านเหมือนเป็นโค้ทเป็นแจ็คเก็ตกันลมกันหนาวนะครับก็เรียกได้ว่ามีความเป็นฟังก์ชันนอลจริงๆจนในช่วงปีหลังก็รีวายเขาก็เริ่มพัฒนาแบบมีความเป็นแฟชั่นมากขึ้นเนาะเอากระเป๋าออกนะครับมีเหลือแค่กระเป๋าเดียวมาเป็น2 กระเป๋ามีรูปลักษณ์รูปทรงมีโค้งมีเว้าเนี่ยเป็นแบบมีความเป็นแฟชั่นมากขึ้นอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็ลุงแม็กก็เลยรู้สึกว่าเวลาเราเล่นพวกเสื้อยีนส์พวกแจ็คเก็ตอะไรเงี้ยเราก็อาจจะแบบเล่นให้แบบเหมือนสาวไปจนแบบถึงต้นตอของมันเลยนะครับก็อาจจะแบบไปเก็บยุคแรกๆของมันแต่ว่าพวกเนี้ยจริงๆถ้ามันเป็นตัวอาร์คาดมีราคาสูงคุณเทรซี่แพนเน็กเนี่ยที่แกเคยมาแบบเหมือนมาพูดเหมือนเป็นเกสต์สปีกเกอร์ที่ Levi's ตอนประมาณช่วง2 เดือนก่อนที่เมืองไทยลุงแม็กมีโอกาสไปเจอแกครั้งหนึ่งเนาะก็เขาก็มาพูดเกี่ยวกับเรื่องของสตอรี่ของรีวายเรื่องของพวกกางเกงยีนส์ผู้หญิงแต่แกบอกว่าของบางอย่างอย่างเช่นอย่างเนี้ยมันจะเก็บอยู่ในพวกมิวเซียมนะครับมันจะเป็นของที่แบบไม่สามารถตีราคาได้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดพวกนักสะสมตีกันคงแบบว่าโหหลักแบบเป็น10 กว่าล้านอย่างเงี้ยนะครับพวกของอาร์ไคฟ์ที่แบบว่ามันไม่สามารถหาได้อีกแล้วอย่างเงี้ยแล้วก็เคยคุยกับพวกนักสะสมเนาะบางครั้งเนี่ยรีวายแบบอยากจะไปซื้อกลับคืนแต่ว่านักสะสมที่แบบเหมือนเขาเคยซื้อของพวกนี้กลับมาแล้วแกไม่ยอมปล่อยคืนด้วยนะครับก็คือเรียกได้ว่าเป็นของที่แบบมันไม่สามารถหาได้มันตีราคากันไม่ได้นี่คือความมันของพวกวงการวินเทจวงการของมือสองเลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวต่อไปครับมาพูดเกี่ยวกับตัวงานรีโปตัวนี้ดีกว่าเนาะที่ลุงแม็กชอบเนี่ยคือนี่เลยครับ
เพื่อนสังเกตไหมคือเขาทำทรงมาเนี่ยสวยมากๆนะครับแล้วก็ made in Japan ก็ต้องบอกว่าของที่แบบเหมือนเป็น made in Japan เนี่ยคุณภาพสูงคุณภาพดีเนาะเนี่ยให้ดูป้ายใกล้ๆนะครับสวยมากแล้วดู texture ของผ้าเนาะสวยจริงครับเนี่ยพวกแบบว่าหมุด copper rivet ต่างๆนะครับแล้วก็ลูแม็กชอบตัวนี้แล้วก็รู้สึกว่าเราควรเก็บมันเพราะว่ามันเป็นงาน limited edition นะครับมันมีทั้งหมด619ตัวบนโลกใบนี้เห็นไหมเอ่ยอันนี้ลูแม็กได้มาเป็นตัวที่608เนี่ยก็608จาก619ตัวแจ็คเก็ตหน้าตาแบบนี้นะครับมีในโลกใบนี้619ตัวนะครับใครที่ดูคลิปนี้แล้วยังอยากได้อยู่นะครับรีบไปตามหากันนะฮะเพราะเห็นว่าเมืองไทยเข้ามาก็ไม่เยอะครับเพราะว่าไซส์หมดเร็วมากแล้วลูแม็กเก็บตัวนี้มาเป็นไซส์ M เป็นตัวสุดท้ายนะครับก็รู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราปล่อยหลุดมือไปนี่คือจบละ หายากแล้วล่ะนะครับก็รีวายเขาก็เหมือนเอาไปวางอยู่ทั่วโลกเนี่ยประมาณ6-9ตัวลูแม็กก็รู้สึกว่าก็ดีเนาะเก็บมาตัวหนึ่งในตู้ของเราก็เรียกได้ว่าอาจจะเป็นของที่เรายังไม่ขายแน่นอนในช่วงระยะเวลาเร็วๆนี้นะครับก็จะเก็บไปเรื่อยๆเลยแหละแล้วก็จะพยายามใช้งานมันปั้นเฟสให้มันไม่รู้ว่าเฟสจะขึ้นหรือเปล่านะเพราะว่าเหมือนเขาน่าจะวอชมันเรียบร้อยหมดแล้วแหละมันจะไม่ได้แบบเหมือนเอาไปปั้นเฟสเองได้เหมือนพวกผ้าดิบเหมือนเขาวอชมาแล้วแต่ว่าดีเทลงานนี่คือจัดเต็มสวยมากในเรื่องการตัดเย็บแต่ว่าฟิตติ้งเนี่ยเดี๋ยวยังไงลุงใส่ให้ดูเนาะลุงจะพยายามขึ้นฟุตเทจให้ดูว่าลุงแม็กใส่ออกมาแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับอาจจะเป็นท้ายคลิปเดี๋ยวอาจจะถ่ายเป็นวิดีโอให้ดูนิดนึงเพิ่มเติมเนาะมาเดี๋ยวลุงแม็กใส่ให้ดูแล้วกันเนาะออกหน้ากล้องอย่างนี้เลยแล้วกันนะครับโอเคครับเรียบร้อยแปลงร่างนะครับเพิ่งเอาแจ็คเก็ตตัวแซคโค้ดมาใส่ให้ดูแล้วล่ะครับนี่เลยหน้าตาจะเป็นประมาณนี้ครับเดี๋ยวให้ดูแบบเต็มตัวนิดนึงนี่เนาะแขนมันจะยาวๆปิดหน่อยอันนี้ไซส์ M นะครับเพื่อนๆที่ลุงแม็กบอกเนี่ยคือคนสมัยก่อนเนี่ยเขาอาจจะตัดเย็บแบบมีความแบบอกกว้างๆหน่อยนะเพราะลุงแม็กลองทั้งหมด2ไซส์มันจะมี S M L แหละนะครับก็ลองไซส์ M กับไซส์ L ตอนแรกก็คิดอยู่ว่าจะเอาไซส์ L ดีหรือเปล่าเพราะเราชอบไหล่มันจะกว้างตกๆมาหน่อยแต่ว่าตัวมันใหญ่มากนะมันบวมแบบโอ้โหมันใหญ่แต่มันดึงขึ้นมาแบบโหมันเหลือรูมเยอะมากก็รู้สึกว่าเราเอาอิงจากอกแล้วกันนะฮะก็เลยยอมเอาให้ไหล่มันแคบขึ้นมาหน่อยก็สังเกตว่าสมมติพอไหล่แคบปุ๊บเนี่ยมันจะเกิดริ้วรอยอย่างนี้เห็นไหมฮะรู้ไหมคิดว่ามันน่าจะเป็นเสน่ห์หรือว่าเป็นคาแรคเตอร์ของพวกไซซิ่งยุคโบราณนะครับยุคเก่าเนี่ยเขาจะแบบไหล่แคบๆหน่อยเนี่ยเห็นไหมจะมีริ้วรอยเกิดขึ้นตรงนี้ซึ่งไซส์ L ก็เป็นนะคืองงมากเลยพอเราใส่ใช่ไหมฮะไหล่มันกว้างแต่ว่าพอใส่ปุ๊บเนี่ยมันจะมีเกิดริ้วตรงเนี้ยตรงคออย่างเงี้ยรู้ไหมว่าก็แปลกดีก็สวยดีก็เลยเอาไซส์ M ละกันนะครับเราก็อาจจะพับทักแขนขึ้นอย่างนี้ได้ลุงแม็กเอาตัวนี้ไปเที่ยวญี่ปุ่นกับป้าแหน่ล่าสุดก็ใส่ถ่ายรูปนะฮะสวยมากเลยนะก็รู้สึกว่ามันก็เหมาะกับแบบการเอาไปเที่ยวต่างประเทศนะครับแบบอาจจะหาอากาศที่แบบไม่ได้หนาวมากเพราะว่ามันบางเป็นแจ็คเก็ตโค้ทที่บางมากนะครับก็ใส่แบบในเมืองไทยในห้องแอร์อย่างนี้ก็ได้นะครับใส่แบบถอดกระดุมก็สวยอย่างนี้เนาะแล้วก็อีกแบบหนึ่งครับลุงแม็กขออนุญาตทำให้ดูอย่างนี้เราสามารถยกคอขึ้นอย่างนี้ได้ครับมันจะมีความเป็นเหมือนเป็นพวกเสื้อคอจีนแบบนี้เท่เนาะแล้วลุงรู้สึกว่ามันเท่มากเลยนะครับเพราะลุงก็มีแจ็คเก็ตสไตล์แบบนี้ซื้อจากร้านพี่เต๋ามันเป็น French work ฮะแล้วมันก็สามารถทำคอแบบนี้ได้แล้วเราชอบมากเลยนะแล้วก็ไอตัวช่วงบ่ามันก็จะแบบเนี้ยบีบๆเหมือนกันนะครับรู้สึกว่ามันเป็นคาแรคเตอร์ของพวกของโบราณงานสมัยใหม่เนี่ยอาจจะให้ไม่ได้นะครับนี่คือความเจ๋งแล้วตัวเนี้ยผมคิดว่าเขาน่าจะอิงฟิตติ้งยุคโบราณมาแหละสวยมากๆนะครับเป็นแซคโค้ดจาก Levi's ก็รู้สึกว่าดีใจนะครับที่ได้เก็บแซคโค้ดจาก Levi's LVC ตัวนี้มานะครับก็มั่นใจได้เลยว่าอีกสัก20 ปีเนี่ยพอมันกลายเป็นของวินเทจเนี่ยมันจะเป็นของที่แบบทรงคุณค่ามากนะครับอยู่ในตู้ของลูแม็กอยู่ในจิตใจใส่แล้วหล่อแน่นอนนะบอกเลยว่าเป็นแจ็คเก็ตที่ใส่ยังไงก็เท่ใส่ยังไงก็หล่อและแมทช์ง่ายนะครับเอาไปแมทช์กับพวกกางเกงยีนส์ออนยีนส์ก็ได้นะพวกขากางเกงกับชิโน่อย่างนี้ก็ได้นะหรือว่าพวกแบบกางเกงสแล็กสีเทาก็ได้เหมือนกันนะครับมันเท่เนาะเอากางเกงทหารก็ได้นะครับพวกสีแบบโอลิฟกรีนอย่างเงี้ยคือสีมันเป็นสียีนมันแมทง่ายนะครับผมแล้วก็ใครที่แบบเบื่อจากพวกนี้แล้วนะทรัคเกอร์2กระเป๋านะครับเราตัดเลี่ยนด้วยแบบว่าเฮ้ยทรงที่แบบเฮ้ยไม่ต้องแบบมีใครใส่มากอาจจะแบบมีคนใส่แนวพวกแบบเวิร์กอย่างนี้เยอะแล้วแต่ใครใส่แซคโค้ดของ Levi ล่ะน้อยใช่ไหมเพราะมีแค่619ตัวบนโลกนี้นะครับเชื่อว่าน่าสนใจนะครับใครที่กำลังมองหาแจ็คเก็ตเท่ๆตัวหนึ่งอยู่ก็ไปหาซื้อกันได้เนาะนะครับจาก Levi's Shop อันนี้ต้องบอกว่าคลิปนี้ไม่ได้แบบมีสปอนอะไรจาก Levi's นะครับลุงแม็กชอบส่วนตัวเราอยากจะเล่าให้ฟังนะเราชอบมากนะแต่ว่าถ้าเกิดในอนาคตนะครับมีลูกค้าท่านไหนอยากจะให้ลุงแม็กรีวิวสินค้าอะไรก็ติดต่อมาได้เช่นเดียวกันนะครับลุงแม็กสามารถรีวิวป้ายยาให้ทุกคนได้รับชมกันได้แน่นอน
นะก็หวังว่าเพื่อนๆจะชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมนะเป็นแซคโค้ดรีวายนะฮะก็ฝากกดซับให้ลุงด้วยละกันนะแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปลุงแม็กกับป้าแนนจะเอาของอะไรมารีวิวเป็น Personal Archive ที่เราชื่นชอบฝากติดตามกันละกันนะครับยังไงก็ฝากคอมเมนต์นะมาคุยกันวันนี้ไปแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบาย